ก็มาดูรายละเอียดก่อนส่งกันนะครับผมก็จะเป็นงานหลักสแตนเลสนะครับพันหลักเป็นเกลียวเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เป็นวงเดี่ยวนะครับวง 5.5 นิ้วสำหรับสายตีล้วนนะครับพี่แกสั่งมา2ชุดนะครับ15หลัก2ชุดแต่ว่าใส่ลังเก็บอันเดียวนะครับก็แยกเป็น2ชุดให้ลังเก็บก็สวยๆรายละเอียดทางค่ายต่อไปเอ็นสวยๆนะครับก็พี่ๆนะคนไหนที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับผมงานสวยๆจากค่ายศรีสะเกษครับรายละเอียดประมาณนี้เลยนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม